บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสแต่จะรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองด้วยประทานภาพธรรมานุภาพสังขารนุภาพเป็นที่พึ่งที่เคารพที่นับถือที่บูชาเหนือเสียงก้าวเป็นจรณะข้าพเจ้าขอน้อมจิตอธิษฐานด้วยบุญญาบารมีสร้างสมบัติมาในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ดิการพันมาถึงปฏิการก็มารวมเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีเปรียบผลพระจารย์เรือประมาณถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาทุกท่านหลวงปู่สาวหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟันหลวงปู่ป่าหลวงปู่ปานหลวงตาบัวหลวงพ่อครูหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อนาคหลวงพ่อมงคลพ่อปางปฐมพ่อขุนผาเมืองแม่ธรณีสุนทรีพระภูมิเจ้าที่พญานาคราชในบริวารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจักรพรรดิฟ้ามหาสวรรค์พระอินทร์พระพรหมรวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งบริสุทธิ์ดงก็จะมารวมกันเป็นตบะเดชะแรงกาปกปักรักษาคนในครอบครัวนี้ให้มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขหายเจ็บหายปวดหายพยาธิโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนคุณพระคุณเจ้ากระจัดปัดเป่าความเจ็บความปวดออกจากร่างจากกายความเสนียดจะลายออกจากเงินจากสารเขาไปด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขสาธุพุทธรักษาธรรมารักษาสังฆรักษาและพระพุทธเจ้าง่าพระองค์พระพุทธพจน์พระสัจธรรมพระอรหันต์พระอริยสงฆ์เจ้าที่บริสุทธิ์พระศรีเมตตาพระยานเทวาธิราชเจ้าพ่อหลักเมืองได้โปรดประทานพระเมตตาบารมีพระสบานันทีพุทธบีประการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมาก็จะมารวมกันเป็นตบะเดชะแรงกาประสิทธิประสานรักษาพื้นเป็นดินได้น่านน้ำของไทยพระบวรพระพุทธศาสนาอภิบาลรักษาพระบาทสมเด็จพระจุลพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งบรมสดุงให้ทรงพระเกษมจำราญรักษาชีวิตผู้ปฏิบัติรักษาพื้นเป็นดินได้ทั้งมวลมนุษย์และวิญญาณแต่ละตรงประชาการราชการผู้ซื่อสัตย์สุจริตล้วนทั้งข้าพเจ้าและครอบครัวอยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงปริจาตผู้คนพลเมืองอยู่เย็นเป็นสุขให้มนุษย์ทุกคนมีศีลห้าบริสุทธิ์ทุกคนสิ่งที่ไม่ดีจะมีมาปรากฏในโลกนี้ขอให้ผลผ้าถูกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารทรัพยากรธรรมชาติงอกงามอุดมสมบูรณ์เกินเจริญพลังประสัจธรรมน้ำทิพย์น้ำอมฤตโปรดหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายในจากโลโลกให้พ้นทุกโศกโรคภัยขอให้มีแต่ความสุขขอบารมีของพระองค์และสมเด็จพระจิตรเมตไตรจงดลบันดาลให้มนุษย์ทั้งหลายมีหิริโอตปะรักษาธรรมะไม่เห็นแก่ตัวเลิกทุจริตไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันจิตเมตตาปราณีประพฤติปฏิบัติธรรมะผู้หลงผิดเคยคิดกลับใจและขอพลังประสัจธรรมที่พระองค์ทรงประกาศว่าใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วให้ได้รับผลปรากฏเด่นชัดแก่ตาสาวโลกตั้งแต่ปฏิเป็นต้นไปคงจะประการที่กล่าวมันจะแผ่กระจายออกไปทุกภพมนุษย์ใต้โลกาหมื่นโลกธาตุเสียนโคตรจักรวาลพิภพจบจิตข้ามมหาสมุทรตลอดทุกคนบันดาลให้เนืองแน่นปฏิบารมีของมนุษย์ทั้งหลายจงประการมานับถือพระพุทธศาสนาขอโลกนี้จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขให้มนุษย์ทุกคนมีศีลห้าบริสุทธิ์ได้มรรคผลธรรมะวิเศษทั้งสิ้นขอพระพุทธเจ้าห้าพระองค์และสมเด็จพระจิตรเมตไตรจงดลบันดาลให้คำอธิษฐานทั้งปวงนี้ของข้าพเจ้าจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จในสัพพันธันดีนาการาบันนี้ก็ได้มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติด้วยเถิดสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เอมินาสกาเลนะตัมพุทธังอภิปูชยามะเอมินาสกาเลนะตัมธัมมังอภิปูชยามะเอเมนาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเปิดทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากาโตภะคะวะโตธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้าน้อมพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโยโสตถาคตพระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิจารณญาณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและญาณสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนัตตโลภะเลสธรรมะจาลาดิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัตตาเทวมนุษย์นังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามสั่งสอนสัตว์โยเอมาโลกังสัตเทวกังสัมมาลกังสัพพมะกังสัตสามานะปัมมานิปัสสังสัตเทวมนุสสังสัจยังอภิญญาสติกัตตวะปะเวเทสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาที่เก่งแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามันพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสามณะพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธรรมเนเสสิพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้ววิกัลยาณังไปแล้วในเบื้องต้นมาเจกัลยาณังไปแล้วในแต้มกลางปริโยสานะกัลยาณังไปแล้วในที่สุดสัตตังสัพพยัญชนะเกวะละปริปุณังปริสุทธังปัมมจริยังปะกาเสเสทรงประกาศพรหมจรรย์ผู้เกิดแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัตตาพร้อมทั้งพยัญชนะภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งสัพพะผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสัมมาภะคะวันตังศีลสานะมานิข้าพเจ้าน้อมนำพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกลางโยโสสวากาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันติเตโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติดูเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโลปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้สัพพะตุตัมมังตัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งสัพพะปะตัมนังตัมมังตัมมังศีลสานะมานิข้าพเจ้าน้อมนำพระธรรมนั้นด้วยเสียงกลางโยโสโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมบูรณ์แล้วญาติตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคลาผู้เห็นบุรุษสี่คนเพียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาพระหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจะไว้ต้อนรับพระกินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกาลนิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำบัญชลีอนุตตรังบุญญาเกียรตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งสัพพะสงฆ์หมู่
นั้นตานังสังฆังศิลาจานามามิข้าพเจ้าน้อมนำพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเก้าพุทโธโสโตโตกรุณามหันนาโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาโดยมหาโนโยจันตปัญญานาโลจโนพระองค์ได้เมตตาวิญญาณนั้นประเสริฐหมดจนถึงที่สุดโลกัสสะพระผู้ปักกิเลสกาตะกูเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลกวันดามิพุทธังอามาตะเลนะกังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเพื่อธรรมโมปฏิโปวิยาตัสสะสัตตุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปี่ยมดวงประทีปโยมะกะปะกามัตตะเปตะปินะโมจำแนกประเภทคือมากกว่านี้ปาสตายโลกุตตะโลโยตัตตะติปะนุซึ่งเป็นตัวโลกุตตะละและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตะละนั้นวันดามิตัมมังอามาตะเลนะตามาปัญญาวะปะธรรมนั้นโดยใจเขาเราเพื่อสังโฆสุเกตาปยาติเกตาสันติโตพระสงฆ์เป็นนาบุญดันยิ่งใหญ่กว่านาบุญดันดีทั้งหลายโยติตาสันโตสุขตาโพธโกเป็นผู้เห็นปณิพานตัดจารุตามพระสุคตหมดได้โลลาปาหิโนอริโยตุเมตาโสเป็นผู้ละกิเลสจุโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันดามิสังฆาอามาตะเลนะกังพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเขารบเพื่ออิเจวะเมียกันตาเปโปจเนยกังวัตถุตายังวันดายตาปิสังกัตตังปุญญามายายังมาสาปุปาตวามาวัตุเวตัสสะปะภาวะจิติยาบุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งวัตถุสามเมื่อบาราตานาตายอันควรบูชายิ่งโดยเฉลี่ยได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปาตวาทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทัตตะคะโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อรหันต์สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจัตติสิโตวิญาณิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาสามิโกปารินิพพานิโกเป็นเครื่องสมุกกิเลสเป็นไปเพื่อปารินิพพานสัพพะจากามิสุขตาปเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระโสโคตประกาศมายันตันธรรมาสุตตวายเอวังสานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจะได้รู้อย่างนี้ว่าสติปิตุกาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์สลาปิตุกาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มาละนัมปิตุกาแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเทวทุกขาทุกมานุสปายาสาปิตุกาแม้ความโศกความลำไรลำบันความไม่สบายใจความไม่สบายใจความภาคเกณฑ์ใจก็เป็นทุกข์อัปปะยิสัมปะโยโกทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปะโยโกทุกข์ความบ้านบ้านจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยันเป็นจังนาราปฏิตัมปิทุกขามีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขวานุโยปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ยาติธรรมแก่สิ่งเหล่านี้คือรูปปาทานขันธ์ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาปาทานขันธ์ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญาปาทานขันธ์ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันธ์ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณปาทานขันธ์ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริยายะเพื่อให้สาวกกำหนดรู้รูปทานขันธ์เหล่านี้เองทาละมาโนโสภะคะวาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังภาว
รังสาวกเกวิเรติยอมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภากาจาปนาจาภะคะวะโตสาวกเกสุอนุสาสเนปะโมราปวัตติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกจากนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขารอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาทิธรรมทั้งหลายพวกไม่ใช่ตัวตนดังนี้ตามมายังโหตินามาพวกเราทั้งหลายเป็นทุกข์ถูกครอบงำแล้วสาติยาโดยความเกิดชรามานาเนนาโดยความแก่และความตายโสเกหิปาลิเดเวหิโตเกโตมานาเจหิปายาเจเนโดยความโศกความลำลายลำบันความไม่สบายกายไม่สบายใจความเข้าเกณฑ์ใจทั้งหลายทุกข์ก็ตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปาเลตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเรื่องมาแล้วอเปวานามิมาสักเยวาลาสัตุกะกันตะจักรปัญญาเจตาติทำฉันไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะเพิ่งปรากฏชัดแก่เราได้เจระปาริเนพุทธัมปิตังภะคะวันตังสารนังกัตตังหลักทั้งหลายพูดถึงและซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปาริเนพานาและพระองค์นั้นเป็นสารณะธรรมจักภิกขุสังฆังยาถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสะสนัญญาตาสติยะตาพลังมานะจิกะโลมอนุปปัจจิปัจจามาจัดทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังศาสนาปฏิของให้การปฏิบัตินั้นของเราทั้งหลายอิมาสักเกวาลาสัตทุกขกันตาสักยายาสัพตาตุย่อมเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งของทุกข์ทั้งสิ้นนี้สลาจาวสาเสนาสัพพันดุนรินตังบริตานาภาโวสัตลากัตตุติปาลิตวานเมตตังสเมตตาบัดันตังอวิกิจิตาบริตังบานันตุสัมมันตาสักบาริสุขตัสสะสันตุเทวตาสัตตมังมณีราชสัสุนันตุสังกโมกตังสักเกกามยจารุเปกิริติกราตเตตันดาริเกวิมาเนทิเปราเตจกามิตรคาเนกินวิเกเตคุมาจายันตุเดวาสารสลวิสเมยกกันตปนากันติตันตาสันติเกยามเรวจันนัสดเมสนันตุมนกโรยามบัตันตาดัมมาตันกโรยามบัตันตาสังกปิสนังกโรอายามบัตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินาติเมสารนังกัญญังพุทโธเมสารนังวาลังเอเตนะจัจจาวะเตนะโสติเตโหตุสัพพตานาติเมสารนังกัญญังธัมโมเมสารนังวาลังเอเตนะจัจจาวะเตนะโสติเตโหตุสัพพตานาติเมสารนังกัญญังสังโฆเมสารนังวาลังเอเตนะจัจจาวะเตนะโส
สติเตโหตุสัพพตามหาการุณิโกนาโตอัตตายาสัพพปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเตนะมาหุนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโตตายาสัพพปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเตนะมาหุนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโตสุขายะสัมปปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเตนะมาหุนตุสัพพุปัตตวาปะโหเวจารนังยันติปัปปาตานิวานานานิจาอาลามาลุกยญานิมานัสสะปะจาตจิตตาเนตังโพสรณะเกมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณานาคัมมาสัพพะทุกขะปมุจจติโยตาโพตังจาธัมมัญจาสัมมาจาสรณังกัตโตจัตตาริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสันติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะสัจจิกมังอริยตากากิกามากังทุกโขปัสสกามินังเอตังโพสรณังเกนังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณานาคัมมาสัพพะทุกขะปมุจจติติโยจัปมาโนหมาลาปะกะโตสัมมาวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสัพพะสัพพิติโมจายันโตปะเปสิเกมังชนะตาวินยะพุทธังวรัตตังศิลาสานามาเมโลกัสสะนาตังจาวินายกัญจตันเตสัสสะเตสายะสิเดโหโตสัพพันตรายะจาเวนะสัมเมโตธัมโมทัสสะโยวิยะตัสสะสัตตุตัสเตสิโลกัสสะเวโสเดมากังนิยาเนก็ธรรมะตังรัสสะลิสัตตาวสันติกาโลจุจินโนธรรมวรัตตังศิลาสานามามิโมหะปะตาลาโอปัสสันตันังตันเตสัสสะเตสายะสิจุโหตุสัพพันตรายะจาเวนะสัมเมนโตสัตตมะเสนะสุขตังนุโกโยโลกัสสะปะโปภะเกเลสะเจตาสัจจะยังสันตินิโยสัพพจาสาวกะตะธัมมวิธิตังกะโรติสัมปังวาลันตังศิลาสานามาเมพุทธานุปัฏฐังสัมมาศิลติติตันเตสัสสะเตสายะสิเตโหตุสัพพันตรายะจาเวนะสัมเมนตุสัมพุทธะอัฏฐาวิสัญจตวัตสัญจสหัตถเกปัญจสหัตถานินามามิศิลสะอันเตสังธัมมัญจสังกัจจอาเตระนานามามิหังนะมะลานุภาเวหันตวาสัพเพโอปัตตเวอเนกตายาปิเวนะสันตุอาเสสตุสัมพุทธะปัญจปัญญาสัญจจติวิสติสหัตถเกตัสสะสหัตถะนินามามิศิลสะอันเตสังธัมมัญจสังกัจจอาเตระนานามามิหังนะมะกาลานุภาเวหันตวาสัพเพโอปัตตเวอเนกตายาปิเวนะสันตุอาเสสตุสัมพุทธะนะมุตตะระสะเตอัตตตาริสัสสะหัตถะเกวิสติสหัตถะนินามามิศิลสะอันเตสังธัมมัญจสังกัจจอาเตระนานามามิหังนะมะกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพโอปัตตเวอเนกตายาปิเวนะสันตุอาเสสตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสินะนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตเวเตเรตานะโมมาตังกัตตะปิเวสุตตะเสรติติโนนะโมมาตายารัตสารตนะตยะสัสสะทุกขานะมะอะกะติตัสสะตัสสะวัตถุตยะสัพเพนะโมกาลาปะภะเวนะเวกะสันตุปัตตวะอะนะโมกาลาโนภะเวนะสุวัตติโหตุสัพพะทานะโมกาลาสติเจนะปิติมิโหมิเตจาวาปะโมเทวามานจัจจมังกาลานิอจินตยุงะกามาตุตตะนะปุริมังกาลามุตตมังอาเสวนะจาบาลานังบันติตานันเจเสวนะโพจาจาโพจานิยาเอตัมมังกาลมุตตมังปฏิรูปฏิสาวะโสจาโปเปจากาตาปุญญาตาอัตตะปัมมะกะนิติจาเอตัมมังกาลมุตต
อาหุสัจจันสติปัญญาเวนาโยจะสติกิโตสบาสิตาจายาวะจะเอตัมมังกรมุตตมังมาตาปิตุโกปตานังโกตาจาลาสัสภวานาโกลาจากัมมันตาเอตัมมังกรมุตตมังดานันจาตัมมาจริยาจายาตากานันจาสังฆวะอนาวัจริกัมมานีเอตัมมังกรมุตตมังอาลติวรติปะปะมัตตปานาจะสัญญาโมอัปปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังกรมุตตมังกาลาโวจานิวัตโตจะสันตุติกาตตังยุตตากาเลนะธัมมาสาวนังเอตัมมังกรมุตตมังกันติจวัสตาสัมมานันดานังกาเลนะธัมมาสักจาเอตัมมังกรมุตตมังตาโพจาบัมมาจริยจาอริยสัจจานาตสันนังนิพพานาจริยจาเอตัมมังกรมุตตมังพุทธโลกธรรมเมหิติตังยะสังฆกัมปติอาโสกังวรจังเกมังเอตัมมังกรมุตตมังเอตติกาสาวนาสัพพะธรรมปาราชิตาสัพพะตาสุติกัญจันติตันเตสัมมังกรมุตตมันติยันติเจเวตังเอตาวาหุลังวาสเกโตวายังลัตนังปณิตานันโนสัมมังกติตตะกะเตนะเอตัมเปมุตตะลัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะโตวติโหโตกายังวิรากังอมันตังปณิตังยัตตะกัสสะกะยัมโมเนสัมมาอิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมันติกิตติเอตัมเปธัมเมรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะโตวติโหโตยัมพุทธะเสโตปริวันนิสุติสมาธิมาลกิจามังโอสมาธินาเตนะสามนาเวจติเอตัมเปตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยปุปปะลาอัตตะจัตตังปัสสัตตาจัตตาริเอกานิโยกานิโหติเตตะกินายะโตกัตตะสัจวะกาเอเตโตเดนะเนมหาปาลานิเอตัมเปสังเกลัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปโยตามนาสัตเมนะนิกาเมโนโกตมัสสะจานามิเตปฏิปัตตาอมตังวิกานาลัตตามุตานิปุติปุจจามานาเอตัมเปสังเกลัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนังโพรานังนาวัมนติสัมภวังวิรกิตายติเกภวะตามิเตเกนะวิสาอวิรุณิจันดาเนปันติติรายายัมปะติโมเอตัมเปสังเกลัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยานิตาปุตตานิสัมมกตานิโกมานิวายานิวะอัตตลิเกตัตตะตังเทวมนุสปุจิตังพุทธานามาสัมมาสวัสดิโหตุยานิตาปุตตานิสัมมกตานิโกมานิวายานิวะอัตตลิเกตัตตะตังเทวมนุสปุจิตังธัมมานามาสัมมาสวัสดิโหตุยานิตาปุตตานิสัมมกตานิโกมานิวายานิวะอัตตลิเกตัตตะตังเทวมนุสปุจิตังสังฆานามาสัมมาสวัสดิโหตุ การณิยมาตุโกสารณยันตังสันตังปัดดังอภิสเมจัสสะโมสุจัสสุโมสุจัสสุวัจโจจัสสะโมโตอานาเตมาเนสันตุจักโกจัสสุวารโรจัสอาปะกิจโจตัลลาลาหกาโวติสันติตาริโยจันเนปะโกจัสอาปะกะโกโกเลสุอานาโนกิโตนะจักกุตังสมัจจาริกิจิเยนาวิโยอาปะวะเดยุสุขินาวะเกเมโนหันโตสัพเพสัตตะภวัตตุสิกิตตาเยเกจิบานะบุตติตาสาวะกาวะลาวะอนาวะเสสะอินุกาเวมันตาวะมัจฉิมาลาสกาอนุกาตุลาติตาวะเยจาติตาเยจตุเรวะสันเอวะตุเรพุตาวะสัมภเวเทวะสัพพิสัตตาภวันตุสิกิตตานะกโรบาลาเนโกเปตานาติมันเยตากาตตินังกิจิบายาโลสนาปฏิกาสัญญานัญญมัญญสาธุขามิเจยามาตายาดามิยังพุทธังอายุสะเอกพุทธังมโนลาเกเอวะเปสัพพะโพเตโสมานาสัพพะวะเยอปริมาณเมตตัญจาสัพพะโรกัสสมิมานาสัพพะวะเยอปริมาณังอุตังกโตจัตติริยัญจาอาสัมปะตังอเวรังอสัพพะตังติตัญญาลานิสินโนวาสายานวายาวะตัสสะเบกาตามิโตเอตังสติงกติเตยา
ปะมะเมตังเวหาลังเอตามังโอติติจานุปะกังศิลาวาตาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเกตังนายิจตุปัจเจยังปุณเรติติวิโรปะเกยิเมเมตังเยราปะเตยิเมตัปยาปุเตยิเมตังกันนะโกตมะเกจอปาตะเกยิเมตังดิปะตะเกยิเมจัตโตปะเตยิเมตังตัปะหุปะเตยิเมมะมังอปาตะโกหิเตมะมังหิจิเตปะตะโกมะมังจัตโตปะโตหิเตมะมังหิเตปะหุปะโตสัพเพตตาสัพเพปานาสัพเพโพธาเจเกวราสัพเพปัตรานิปัสสตุมากิเจปะมะมะกะมาอัปปะมะโนบุตโตอัปปะมะโนธัมโมอัปปะมะโนสังโฆปะมะนาวันตานิจิริงสัพพะนิอังหิวิสิกาสัตตะปุติอุลุนานาปิสระโพโมเจกะกะตะเมละกะกะตะเมปริตตาปฏิกามันตุปุตตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังอุเตจยัญจะกุมาเอกาลาจาหาริสาวันโนปัจจวิปปะโสตันตานามาจามิหาริสาวันนังปัจจวิปปะโสตายัสสะพุทธาวิหาริโมติวาสังเยปะมานาเวดะโกสัพพะตัมเมเตเมนะโมเตจามังปะลายัตโตนามาตุโกตานังนามาตุโกติดานาโมวิมุตตานังนาโมวิมุตติยาเอมังโสบาติตังกัตตวาโมโรจารติเอสนาอเปตัญญะกุมาเอกาลาจาอาลิสาวันโนปัตตาวิปปะโสตันตานามาจามิอาลิสาวันนังปัตตาวิปปะโสตายัสสะพุทธาวิหารุโมรติเยปะมานาเวดะโกสัพพะตัมเมเตเมนะโมเตมังปะลายัตโตนามาตุโกตานังนามาตุโกติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาเอมังโสปาลิตังกัตตวาโมโลวาสัพพะปะปะยิติอติโลเกจิลาตุโนตัจจังเสยโนทยาเตนะตัตกาหานิสัตเตมุตตาลังอวจิตวาตัมมาบาลังสุลดาปปเกสิเนสัจจบาลามาวาสยติกามากาสหังสติปะกะอปัตตสันติปะดาอวันจนามาตาปิตาจนิกันตาสัตเวตาปฏิกรรมสัจเตกเตมหาปัจเจโตสิกิวัจเจสิโตอริจาริอุตตะกัมปดวายดาสิกิตเตนะเมสมุนติเอสาเมสัจจปารมิติวิปัสสสนามาตุจักขุมันตสัทธิเลมาตุสิกิจาเปนามาตุสัพพะโพธานุตัมเปโนเวสัพโพธานามาตุนาตปันตตปะติโนนามาตุกะโพสันตตะมาลาเจนะปะมะติโนโกนะปะมะตานามาตุปรมาณาสาวุเจมาตุกัตตปัจจานามาตุวิปโมตสสะสัพพติอังเกลจัจจานามาตุสักกายโพตัสสิเลมาตุโยเอมังธัมมามาเตเจติสัพพะทุกขะปะโนทนังเยยะปิเนปตะโลเกยะตาวุปฏิสุเตจานาอภิสุนังมัตตะเวระกะตายิตังเทวะอนุจานังยังนามาสันติโกตมังเวจาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตัสสะละตาเวจาจารณะสัมปันนังพุทธังวันตามะโกตมันตินาติเมสัญญังโพโตเมจารณังวาดาเอเตนะจัตตวะเตนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมจารณังกัญญังธัมโมเมจารณังวาดาเอเตนะจัตตวะเตนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมจารณังกัญญังสังโฆเมจารณังวาดาเอเตนะจัตตวะเตนะโหตุเตชยมังคลังยังกิเถอะตนังเกวิจติวิปตังปุตุรัตนังพุทธัสสะมังนัตติตัสสะมาโสติภวันตุเตยังกินเถรัตนังโลเกวิสติวิเวตังปุตุรัตนังธัมมาสมานัตติตัสสะมาโสติภวันตุเตยังกินเถรัตนังโลเกวิสติวิเวตังปุตุรัตนังสังฆสมานัตติตัสสะมาโสติภวันตุเตสักการะพุทธรัตนังวสัตตังพุทธนาวารังอิ
ตังเทวามนุษย์นาพุทธเตเจนะโสตินานาจันตุปัตตวาสัพเพตุกะโวปัสสมิตุเตสัพพะตวะธัมมารัตนังโอสัตตะโหตัมังบาลีลาหุปัสสมานังธัมมาเตเจนะโสตินานาจันตุปัตตวาสัพเพปายาหุปัสสมิตุเตสัพพะตวะสังฆรัตนังโอสัตตะโหตัมังวรังอังหุนยังปะหุนยังสังฆเตเจนะโสตินานาจันตุปัตตวาสัพเพโลกาหุปัสสมิตุเตยัตโตหะวิริยะสัตโตนาปิสัตติตาปานังจิวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกาปัจจาโพธังโกสิสังฆาโตธัมมานังวิจโยตตาวิริยมปีติปัจจันเตโพสังฆาตตถาปะเลสามาตุเปกะโพสังฆาสัจเจเตสัพพะตัจเจนาโมเนนะสัมมาตากตาภาวิตาภริกตาสังวัตตันติวิญญาญาเนปานายะจาโพธิยาเอเตนะตวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโตโมคคัลลานัจจตสัพพังกิลาเนติเกเตสิสวะโพสังเกจัตติจติเตจัตตังอภินันตติโลกามุจิจุตังกเนเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกตันธัมมาราชาภิเกลันเยนะภิปิโตจุนตัตเตเลนะตันเจวะปนาเปตวานะสัตตลังสัมโมติตวะตาอาปะตาตัมมาวุตตาสิตานะโสเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปายินาเตตาอาปะตาลินนันนันเปมเหสินังมะกะตะกิเลสวะปัตตานุปติตัมมะตังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทายันตุนิมิตังวะมังคลัญจาโยจามานาโพสัพพุนาสัจจโตปะปะกะโหตุสิเปนังกะกันตังอุตตานุภาเวนะเวนะสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจาโยจามานาโพสัพพุนาสัจจโตปะปะกะโหตุสิเปนังกะกันตังธัมมานุภาเวนะเวนะสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจาโยจามานาโพสัพพุนาสัจจโตปะปะกะโหตุสิเปนังกะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปริสัตตมัสสาลติสัตตะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติเลโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโกวิญญูอิติสุปฏิปันนาภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันนาภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันนาภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังดัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุกาลาเยสัพพะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติตนะปารมีสัมปันโนตนะอุปปารมีสัมปันโนตนะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนกัมมะปารมีสัมปันโนเนกัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนกัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเว
เวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปุริยะปรมีสัมปันโนวิยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปรมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปรมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิตานะปรมีสัมปันโนอธิตานะอุปปารมีสัมปันโนอธิตานะปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปรมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกาปรมีสัมปันโนเบกาอุปปารมีสัมปันโนเบกาปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตัสสะปรมีสัมปันโนตัสสะอุปปารมีสัมปันโนตัสสะปรมัตถะปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเวกาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามินะมามิพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังคุณบิดามารดาอาราธนานังคุณครูบาอาจารย์อาราธนานังอิติปิโสภะคะวะยามราชาโนดาเวสุรณมารนังสุขังอารังสุขโตนโมพุทธายะทาเวสุโนจัตตุมาลติกายะขัปปตาพัดปุริโตเวสาปุสาปุตตังรังปุโตทาเวสุนโมพุทธายะพุทธกามระเพิพุทธังดานากามระเพิดานังอติกาเวกายะยายะเทวานังปิจตังสุตวะอิติปิโสภะคะวะยามราชานุทาเวสุวรรณมารนังสุขังอารังสุขโตนะโมพุทธายะสัจขันตาพุทธาภิตวะมาลาสวะวนังจตุสัจจะสัพพะสังเจปิวิงสุนาลาสัพพะตัณหังกาลาเตโยพุทธาอัตตาเวสติญาญกาสัพเพปฏิติตามหามัตตเกเตมนุตตาราสิเสปฏิติโตมหาพุทโธธัมโมสัพพิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหาโอเดสัพพะปุณกาโลหัตเยเมราหุโตสารีบุตโตจัตตกิเนโกตัญโยปิฏิปะกาสมิงโมกาลาโนจาวามะเกสักขิเนสารณิมอาสุอานันตราหุโลกัสสะโพจมหานาโมอุปสุมามาโสตะเกเกสันติปฏิปะกาสมิงเจริยวะปะปังกาโลนิเสโนจรจัมปโนโสปิโตมุนิปุงภาโวปุมาลากัสสะโพเทโลเมหิจิตตวัตโกโสมายังวัตเนนิจัมปติตาสิกุณากาโลปุณโลอังคุริมาโลโจปารินันตสิวริเตระปัญจเมตตานาราติเตระกัมมะมะเสสะติมหาเทลาวิจิตาจินาสาวกาเอตาจิติมหาเทระติตาวันตุจิโนละสะสลันตาสิลเกเจนะอังคมังเกสุตันติตารัตนังวรตตวาสิตากิเนเมตตาสุตตะกังทัสสะกังปัจจโตอาสิวาเปอังคุลิมาลกังกันตโมละปริตัญจาอาตานาดิยสุตตะกังอากาเสจารนังกาสิเสสะปะปะละสันติตาชินานานาประจักยุตตาสัตตะปะกาลาลังกัตตาปัตตปิตาทิสัญจาตาภาหิลัสสัตตุปัตตวะอาเจจาวิยัญจันตุอนันตาจินาเตสัสสะปัจจโตเมจักขิเจนาสัตตะสัพพุทธปัญจเรสินาปัญจรามัจจมิวิหาลันตังมาหิตาเล
สลาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสสัพพะอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโกทินานุภาเวนะจิตุตปัตตโวธัมมานุภาเวนะจิตาเรสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตารายโยสัตตมานุภาวะปะริโตจารามิทินาปัญจเรติสาธุข้าพเจ้าขอน้อมจิตอธิษฐานปฏิบัติพระกุศลในการไหว้พระสวดมนต์ก่อนถึงพระสยามเทวาธิราชพระองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรผู้ปกป้องคุ้มครองแผ่นดินไทยพร้อมทั้งหลวงพ่อโตพระมเลติปกปักรักษาประชาชนดาวดายให้มีความอยู่รอดปลอดภัยให้แต่ความร่มเย็นเป็นสุขปกป้องประชาชนดาวดายให้มีแต่ความสงบสุขทุกเมื่อเทินเรียกถวายเป็นพระกุศลองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งบกสรุงทุกพระองค์พระองค์ทรงมีพระเกษมชำนาญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานมีประมาณแข็งแรงตลอดไปเป็นมิ่งขวัญของปวงประชาชนไทยสืบไปด้วยเทินและก็ถวายเป็นพระราชกุศลปุสาวกันตะศรีโลหลวงปู่มั่นบริรัตโตหลวงปู่ฟันอาจารย์โลหลวงตาบัวยนสัมปันโนและพระสังวานเขมโกและพระสนองกะตะบุญโยและพระอรหันต์ทุกพระองค์ขอบารมีขององค์หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็จะมาปกป้องคุ้มครองคนเขาคนนี้มีความอยู่รอดปลอดภัยดังกิจการใดมีแต่ความเจริญก้าวหน้าแต่ความบาจุอยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อเดินหาเงินไหลมากองหาทองไหลมาลางมาตามุงแต่ความเจริญรุ่งเรืองบาจุยิ่งขึ้นบาคนพระพุทธเจ้าจงละจันมีแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อเดินคุณพระพุทธปกป้องคุณพระธรรมคุ้มครองคุณพระสงฆ์ให้มีแต่ความอยู่รอดปลอดภัยชีวิตสว่างสบายจิตใจเบิกบานถึงพระนิพพานอันใกล้นี้เดินเอวเมสุตังเอกังสัมมายังบะบาวาปารณาติจังเวงอาลาติอิสิปะตะเนเมกัจจเยตัตระโวภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิถ้าเป็นเมพิกาเวนตาปะปะติเตนานาจิตาภาวะโยจยังกามิตุกามาตุกามิกามิโยโกยินากัมโมปุจจาริโกอนาริโยตันติโตโยจยังกาตัมปิตานวัตโยโกตุโกอนาริโยอนัตตันติโตเอเตเตวิกาเวอุโบอันเตอนุปกามามัจฉิมาปฏิปตาตตาอเตนะอภิสัมพุตตาจักขุกาลานิยานากาลานิปัจจมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกัตมาจาสัพพิกาเลมัจฉิมาปฏิปตาตตากเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานากาลานิอปัสสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะเปวะอริยตังกิโกมะโกเจยติตาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายะโพธาภิกขเวมัจฉิมาปฏิปตาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานากาลานิอุปสัมมาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิตังโกปานาภิกขเวทุกขอริยสัจจังสัตติปิทุกขสาราปิทุกขมาลานาปิทุกขังทุกขปริเทวทุกขโตมานะสุบายาสัพพิทุกขอปะติสัมปะโยโกตุโกปิเยวิริปะโยโกตุโกยัมปิสังนาราปฏิตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัญจอุปาทานขันธาทุกขาอิตังโกปานาภิกขเวทุกขสัมมุทโยอริยสัจจังยาจันตนาโพโนภวิกานันทิอากาสังปตาตตราวินันทินีเสยาติตากามาตนาภาวะตนาวิภาวะตนาอิตังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะยวะตนายะอาเจสาเวราคานิโรธจักโกปฏิสักโกโมเตียนารโยเอตังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธกาหินิปฏิปทาอริยสัจจังกายเมวะอริยตังกิโกมะโกเสยติตาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปาริจังทุกขังอริยสัจจังปาริญเยยันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปาริจังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิอิทังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปานิตังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตปันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปานิตังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิอิทังทุกขังนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปานิจังทุกขังนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปานิจังทุกขังนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิอิทังทุกขังนิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปะจันทุกขังนิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภเวตปันติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิตังโกปะจันทุกขังนิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภเวตติเมภิกขเวปเปอานันโนโตเตโสตเมตุจักขุโหตปาทิญาณโหตปาทิปัญญาโหตปาทิวิชาโหตปาทิอาโลโกโหตปาทิยาวะเกวันกัมเมภิกขเวอิเมตุจัตตุโสยะตเตตุเอวัตถิบาริวัตตังตวาตัสสะกะลังยะถาพุตังนัตตสะนังนาสุวิตุตังโหติเนวะตาวังภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสัมมาลเกสัพพมะเกสัจจามานะปะมานิยาปัจจายะสัตเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัญญาติจัตโตจักโกเมภิกขเวอิเมสุจัตตุโสยะสัตเตตุเอวัตติบาริวัตตังตวาตัสสะกะลังยะถาพุตังยะนัสสะนังสุวิตุตังโหติอัตตังภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสัมมาลเกสัพพมะเกสัจจามานะปะมานิยาปัจจายะสัตเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัญญาติญาณจัปปานะเมตัสสะนังอุตตปาติอะปุปะเมวิมุตติอายะมันติมาจาตินาติตานิปุณภโวติอิทัมโวจัปปะกวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภะจิตังอภินันทุเอมัสสมิจจปานาเวยากานัสสมิปัญญามณีอายะสัมมัตโตกันดังเดชะเวนะจังเวตามังลังธัมมัจจกุรัปปาติยังกินเจสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังติ
ปวัตติเตจะภะคะวัตธรรมจักเกกุมาเทวาสัตตมจาเวสุเอตัมภะคะวะตาปารณะเจยังอิเสปัตตมิกาตายานุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมาเนนะวะปะมะเนนะวะเทเวนวะมาเลนะวะปะมุนาวะเกนะติวะโลกัสสมินติโกมานันเทวานังสัตตังปิตวาจัตุมาราติกาเทวาสัตตังสาเวสุจาวันติสันนังเทวานังสัตตังจุตวาตาวติงสาเทวาสัตตามโนสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัตตังจุตวายามาเทวาสัตตามโนสาเวสุกาบานังเทวานังสัตตังจุตวาตุจิตาเทวาสัตตามโนสาเวสุตุจิตานังเทวานังสัตตังจุตวามิมรติเทวาสัตตามโนสาเวสุมิมรตินังเทวานังสัตตังจุตวาปารณิเมตวาสวัตติเทวาสัตตามโนสาเวสุปารณิเมตวาสวัตตินังเทวานังสัตตังจุตวาบามปริสัตตาเทวาสัตตามโนสาเวสุบามปริสัตตานังเทวานังสัตตังจุตวาบามปโรหิตาเทวาสัตตามโนสาเวสุบามปโรหิตานังเทวานังสัตตังจุตวามหาปมาเทวาสัตตามโนสาเวสุมหาปมานังเทวานังสัตตังจุตวาปริตาภาเทวาสัตตามโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัตตังจุตวาอัปมานาภาเทวาสัตตามโนสาเวสุอัปมานาภานังเทวานังสัตตังจุตวาอัปจาราเทวาสัตตามโนสาเวสุอัปจาราเทวานังสัตตังจุตวาปริตาสุปาเทวาสัตตามโนสาเวสุปริตาสุปานังเทวานังสัตตังจุตวาอัปมานาสุปาเทวาสัตตามโนสาเวสุอัปมานาสุปานังเทวานังสัตตังจุตวาสุภกินปาเทวาสัตตามโนสาเวสุสุภกินหากานังเทวานังสัตตังจุตวาเวหัปปะลาเทวาสัตตามโนสาเวสุเวหัปปะลานังเทวานังสัตตังจุตวาอวิหาเทวาสัตตามโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังจุตวาอัตตปะเทวาสัตตามโนสาเวสุอัตตปะนังเทวานังสัตตังจุตวาสุตตสาเทวาสัตตามโนสาเวสุสุตตสานังเทวานังสัตตังจุตวาสุตตสีเทวาสัตตามโนสาเวสุสุตตสีนังเทวานังสัตตังจุตวาอานิตกะเทวาสัตตามโนสาเวสุเอตัมภะคะวะตาภารณสิยังอิเสปัตตเนเมกาตายานุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมาเนนะวะปะมะเนนะวะเทเวนะวะมาเลนะวะปะมุนาวะเกนะติวะโลกัสสมินติอิเตหะเตนะกะเนนะเตนะมุเตนะยะวะปะมะโรกาสัตตุอะปุกัสสิอายัจจัตตัสสะมะติโลกัตตะตุสังกัมปิสังกะกัมปิสัมภเวติอัปปะมาโนจะโอลาโลปัสโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวัตเทวานังเทวานุภาวังอัตถโภภะคะวะโหตานังโหตเนติอัญญาสิวัตโภคนตัญโยอัญญาสิวัตโภคนตัญโยติอิติหิตังอายะสัมมัตโตคนตัญโยจาอัญญาคนตัญโยตเววะนามังอโหสิติสาธุข้าพเจ้าขอน้อมจิตอธิษฐานของประชาชนคุณพระพุทธพระพุทธเจ้าเขาจะมารวมกันเป็นตบะเรียนกับตักษาคนในครอบครัวนี้แต่ความอยู่เย็นเป็นสุขทำมากิจการอะไรนะสาธุคุณพระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้เขาจะมาปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัวนี้มีความอยู่รอดปลอดภัยทำกิจการใดมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความปราศจากอยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อเดินเงินไหลมากอง
หาทองไหลมาหลังมาตามหุ่นจะคำเจริญรู้เรื่องปัจจุยิ่งขึ้นปากคุณพระคุณเจ้าจงรักษามีแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อเถิดคุณพระพุทธปกป้องคุณพระธรรมคุ้มครองคุณพระสงฆ์ให้มีแต่ความอยู่รอดปลอดภัยชีวิตสว่างสบายจิตใจเบิกบานเป็นพระนิพพานอันใกล้นี้เถิดโสกาปัตตาเจเนโสกาปายาปัตตาเจเนปายาโสกาปัตตาเจเนโสกาวัตถุสาเปเปปานิโนเอตาวาตาจามิสัพพตังบุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุมันตันตุสัพพะสัพพะสิทธิติยาทานันตาตันตุสัตตายาสีลังลากันตุสัพพตาภาวนาประดาอุตโตกาจันตุเทวตาปัตตาสัพเพปุตตาปราปัตตาปัจเจกานันจยังพลังหันตานันจเตจนาลากังปัตตามิสัพพะโสทิตติบาหนะมันดาโลกจิลากัลลาลาสัจจาลติสังสารณะโตเหมาลาคาเลสวัจจตนะจะปุระบามาดานังบารจังบารณะกัมมังสาละวาโสอุปทัตพุทธโสนะโมพุทธยะทะดังลาโลกจิลาตลาสาริกาสวัสดีคีโหตุปาโตเมปาโตเมตังบัดจกจุติจิตตะเมตตานิพพานังจกโตจุติปัสยามินดโรวโรพุทธสัมมิอิติอรหังวรังพุทโธนะโมโพธิยะปิโยเทวามนุสานังปิโยโพมนุตตโมริยังนามาเมียงสิปริตามาเทโรเทวตานารัปุจิโตโชดโหปัจเจมิอบัตตปตาสิปริจามาเทโรยักกะเทวาภิปุชิโตโชดโหปัจญาดนิอหังวันธามิสัพพตาสิปริเทระกุนังเอตังโสทีลาบังบาวันโตเมพุทธมหามังคลัสสังอุตเตจยมังคลพุทโธอิติปิโสภควานามามิพุทธมหามังคลัสสังอุตเตจยมังคลังอารังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหะนามามิหังพุทธมหามังคลัสสังอุตเตจยมังคลพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสุขังวัตตะสุขังวัตตะสุขังวัตตะสหัสสุตตะเนโตเดมโตทิพจักษุนิโสกยิสหสุสะเนโตเดมโตทิพจักษุนิโสกยิสหสุสะเนโตเดมโตทิพจักษุนิโสกยินามาเมมามหาลาภาอิพุทธะสุวรรณังวาตังมามณีวาดนังวาบีสังวาตังวาปัตถังวาเอหิอกัจเจยะอิติเมมานามาเมหังนามาเมมามหาลาภาอิพุทธะสุวรรณังวาลตังมามณีวาดนังวาบีสังวาตังวาปัตถังวาเอหิอกัจเจยะอิติเมมานามาเมหังนามาเมมามหาลาภาอิติพุทธะสุวรรณวาตมามณีวาดนังวาบีสังวาตังวาปัตถังวาเอหิอคัจเฉยะอิติเมมานามามิหังพุทธโมตโมโตโตจังหนึ่งพุทธโมนะโมเรียตโมโตโตจังสองพุทธโมนะโมเรียตโมโตโตจังสามพุทธโมนะโมเรียตโมโตจังสี่พุทธโมนะโมเรียตโมโตจังห้าพุทธโมนะโมเรียตโมโตจังหกพุทธโมนะโมเรียตโมโตโตจังเจ็ดพุทธโมนะโมเรียตโมโตจังแปดพุทธโมนะโมเรียตโมโตโตจังเก้าพุทธโรโตนะโมโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติหนึ่งพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติสองพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติสามพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติสี่พุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติห้าพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติหกพุทธรักโตนะโมโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเจ็ดพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาแปดพุทธรักโตนะโมโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติเก้าพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติสิบพุทธรักโตธรรมรักโตสังโฆริโตดนาดนังจุกาจุกาเลตังโหติสิบเอ็ดสาธุคุณพระคุณเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและรุ่นที่คอยจะมาปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัวนี้ด้วยความอยู่รอดปลอดภัยทำกิจการใดมีแต่ความเจริญก้าวหน้าด้วยความบรรจุอยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อเดินเงินไหลมากองหาทองไหลมาลางมาตามมาหุ่มจะความเจริญรุ่งเรืองบรรจุยิ่งขึ้นปากกับปากใจจงรักษามีแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อเดินคุณพระพุทธปกป้องคุณพระธรรมคุ้มครองคุณพระสงฆ์มีแต่ความอยู่รอดปลอดภัยชีวิตสว่างสบายจิตใจเบิกบานถึงพระนิพพานอันใกล้นี้เดินอาหังสุกิโตโหมีข้าพเจ้ามีความสุขนิตุโกโหมีข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมีข้าพเจ้าปราศจากเวรอปยาปัจจโกโหมีข้าพ
ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอันนี้โกวิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตานังปรหารามิข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้บริษัทถึงบิดามารดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลเขาใจทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันคอยท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันเวลาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยโลกจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยปัญญาปัจจาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้ปัญญาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนกาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปรหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นนี้เถิดอิตังเมมาตาปิตดังโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของเจ้าจงมีความสุขอิตังเมจะได้นั่งโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของเจ้าจงมีความสุขอิตังเมกุรุปัจจยาจะได้นั่งโหตุกุรุปัจจยาจะได้ยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิตังสวัสดิวตานังสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งปวงจงมีความสุขอิตังสัพเพตานังสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิตังสัพเพรีนังสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิตังสัพพสัตตานังสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดอาหังสิกิโตโหมิข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปัจจากความทุกข์ปัจจากเวรภัยปัจจากการปฏิบัติเบียดเบียนปัจจากความทุกข์กายทุกข์ใจขอมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาทุกิตาโหตุสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้ปฏิบัติเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากรรมะสักกรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นภาระผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเราได้จัดทำกรรมมันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิตังเมปุญญาปะกังยิดังโหตุญาตโยทุกขาปะมุจจตุขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของพระเจ้าซึ่งมีบิดามารดาครูบาอาจารย์และท่านผู้มีภาระคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิดอิทังปุญญาปะกังสัพพสัตตานังสัพเพสัตตาทุกขาปะมุจจตุขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชะก็ดีก็เป็นอันดาชะก็ดีก็เป็นดังเจตาชะก็ดีก็เป็นโอปาปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นก็ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วด้วยเถิดถ้าทั้งหลายมีทุกข์อยู่ไว้พ้นจากทุกข์ถ้าทั้งหลายมีสุขแล้วก็เป็นความสุขยิ่งขึ้นไปโดยทั่วทุกท่านทุกตัวตนเถิดสาธุความสุขความเจริญเย็นเป็นสุขกฎพระคุณเจ้าคุ้มครองเย็นลงจากเช้าวันนี้เด็กเนี่ยลงสาธุ
อิมินาปุญญากันไม่นับส่วนบุญกุศลมันเจริญภาวนามาแรงนี้ประดวงเป็นพลังบุญสงให้ถึงคุณบิดามารดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณญาติกากุปสาจันเจ้ากรรมนายเวรและญาติสนิทเพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบารีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระภูโสตพระยายมไมราชนาริยบาลทัตโกกบาลทั้ง4สิริคุตอมาตย์ชั้นจตุมหาราธิกาเบื้องบนสูงจุดถึงพระกวันพรมเบื้องล่างต่ำจุดถึงตโลกันมานรกและอวิชีขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์ทุรพัฒจักรวาลอนันตจักรวาลกุมเสียรัตนตายและเทพยดาทั้งหลายจรดทั้งอิมพรมยมยักษ์คนนาคันนาคาพระเพลิงพระพายพระพิรุณตดาต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านดาจุกแล้ววันความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยเดชบุญกับเจ้าอุทิศไปในอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้เดินพุทธทางรัตตังท่านมังจะมาดังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าอุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนามีแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่ดิชาติจนถึงปัจจุบันท่านจะอยู่ภพใดหรือภพใดก็ตามพร้อมทั้งในสำรองพระเสนาเขาได้รับผลบุญนี้โปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญให้แก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิดสาธุอิบินาปุญญกรรมกุศลบุญสร้างการสวดมนต์พระคาถาสวดมนต์เพื่อขอขมาผู้พระรัตนตรัยตลอดบุญกุศลใดๆทั้งหมดทั้งที่กระสร้างส่งมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติว่าจะเกิดประโยชน์ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองกับเจ้าเองเราดังๆว่าจะน้อมถวายกุศลผลบุญแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระมหาธิสัตว์พระอรหันตสาวกพระอริยบุตรทั้งหลายทั้งปวงบทคำชูอุดหนุนคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณต่อชีวิตของข้าพเจ้าทุกท่านวงศาคณาญาติบุตรบริวารญาติสนิทมิตรสหายจัตุโมมานดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ที่สละชีวิตให้ข้าพเจ้าได้กินดำเลยที่มันท่านหลายทั้งปวงหลุดพ้นจากความทุกข์จงประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปและตลอดไปด้วยเถิดสาธุข้าพเจ้านางประยูนพระเสนาโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอเจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมแต่เมตกรรมที่ใครๆแต่พระเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขอเอาโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์อภัยทานที่เขาเจ้าครอบครัวบุตรหลานวงศาคณาผู้มีพระคุณขอจะให้มีแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิดสาธุข้าพเจ้าขอรัตนาบารมี30 ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จพระนิพพานไปแล้วมากยิ่งกว่ามิตรกวดไม่จายในเท่ามหาสมุทรทั้งทีด้วยเดชะพุทธานุภาพพระธรรมนิพพานพระสังฆวุฒิพระพุทธศาสนาพระปิเตพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายและบารมีของพระสมณะโคดมพระบรมครูพระทรงพลังมายังตัวพระเจ้าจงดลบันดาลให้พระเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บและสรรพเคราะห์ทั้งหลายในกล่าวว่าจะหายไปสิ้นทั้งหมดจะประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จตามที่พระเจ้าปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุข้าพเจ้านางประยูนบาเสนาขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดบุญบารมีได้สวดมนต์เจริญบารมาและครั้งนี้มารวมเป็นพลังบุญสมสำเร็จกับผลแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าไปล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอท่านได้รับผลส่วนแห่งบุญนี้ก็มีความสุขปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคตลอดบุญบารมีข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเถิดด้วยอำนาจคุณพระเศียรนันตไตรและอำนาจที่ผลบุญที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี่แต่โดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสาวรวมเป็นปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้แก่พระเจ้าบิดามารดาและญาติทั้งหลายของพระเจ้าในความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยาธิอะไรทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลจงความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุสิ่งเป็นจะมารันเกิดติดตังสิ่งเป็นโพธังสิ่งเป็นจะมาราบังสิ่งเป็นจะมาละรวยสิ่งเป็นมหางวยสิ่งเป็นมหาลงไหลสิ่งเป็นมะพะมาโปจะมรณะนามาราชินีสิปิจาวรันเกิดติดตังสิมโพธังสิปิจามาลาบังสิปิจาละเลยสิปิมหางวยสิปิมหาลงไหลสิปิมาพระมาโปจามรณะนามาราชินีสิปิจาวรันเกิดติดตังสิปิจามโวกสังสิปิจามาลาบังสิปิจามาละรวย
สิมพีมหางงวยสิมพีมหาลงไหลสิมพีมาพระมาโปจมอเรนะนะมาริหาเงินไหลมากองหาทองไหลมาลังมาตาโมมจะความเจริญรุ่งเรืองผาสุขยิ่งขึ้นไปคุณพระขดเจ้าจงและจะมีทุกความสุขความเจริญทุกเมื่อเดินคุณพระพุทธปกป้องเขาถึงซึ่งพระนิพพานคุณพระธรรมปกป้องถึงพระนิพพานคุณพระสงฆ์ปกป้องถึงพระนิพพานอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเบิกกิเลสเบิกทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมมัตตเป็นดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธรรมนามาสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆนามามิข้าพเจ้านำนาพระสงฆ์มาตาปิตุปุณางังวันตามิข้าพเจ้ากล่าววันตาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพคาลุอุปจายาจาริยากุณังวันตามิข้าพเจ้ากล่าววันตาตัวอุปจายาผู้มีพระคุณโดยความเคารพสาธุคุณพระพุทธปกป้องคุณพระธรรมคุ้มครองคุณพระสงฆ์ให้มีแต่ความจะรอดปลอดภัยชีวิตสว่างสวัสดิ์จิตใจเบิกบานถึงพระนิพพานอันใกล้นี้เดินสาธุความสุขความเจริญ